ถ้าแถวนี้ยังไม่ล้มไม่เป็นไรอุดิตไม่เคยแรงขนาดนี้ไงโอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้เมื่อกี้เราเหมือนอยู่ในแบบในหนังอะอุ้ยพี่โดนลงมาเฮ้ยสังกะสี ดูดิของบ้านไหนมาก็ไม่รู้เฮ้ยเบาลงแล้วแต่แบบนี่แหละ เบาจริงนะเอ้ยเบาจริงเมื่อกี้แบบ